การออกไปเสียได้จากทางเดินแห่งจิตของสัตว์ปุถุชนภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวว่าจงอาศัยทางนี้แล้วละทางนี้เสียดังนี้นั้นเรากล่าวอาศัยหลักเกณฑ์อะไรเล่าภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเรากล่าวอาศัยหลักเกณฑ์คือภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้ง36นั้นโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างมีอยู่เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้นละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งโสมนัสอาศัยเรือน6อย่างการละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งโสมนัสอาศัยเรือน6อย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้ง36นั้นโทมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างมีอยู่เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งโทมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้นละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งโทมนัสอาศัยเรือน6อย่างการละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งโทมนัสอาศัยเรือน6อย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้ง36นั้นอุเบกขาอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างมีอยู่เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งอุเบกขาอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้นละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งอุเบกขาอาศัยเรือน6อย่างการละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอุเบกขาอาศัยเรือน6อย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้ง36นั้นโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างมีอยู่เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้นละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งโทมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างการละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งโทมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายในบรรดาทางไปแห่งจิตของสัตว์ทั้ง36นั้นอุเบกขาอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างมีอยู่เธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งอุเบกขาอาศัยการหลีกออกจากเรือนนั้นละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างการละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งโสมนัสอาศัยการหลีกออกจากเรือน6อย่างเหล่านั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายอุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆก็มีอยู่อุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวก็มีอยู่ภิกขุทั้งหลายอุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายอุเบกขาในรูปทั้งหลายมีอยู่อุเบกขาในเสียงทั้งหลายมีอยู่อุเบกขาในกลิ่นทั้งหลายมีอยู่อุเบกขาในรสทั้งหลายมีอยู่อุเบกขาในโผฏฐัพพะทั้งหลายมีอยู่ภิกขุทั้งหลายนี้คืออุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆภิกขุทั้งหลายอุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายอุเบกขาอาศัยอากาสานัญจายตนะมีอยู่อุเบกขาอาศัยวิญญาณัญจายตนะมีอยู่อุเบกขาอาศัยอากิญจัญญายตนะมีอยู่อุเบกขาอาศัยเนวสัญญานาสัญญายตนะมีอยู่ภิกขุทั้งหลายนี้คืออุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวภิกขุทั้งหลายในบรรดาอุเบกขาเหล่านั้นเธอจงอาศัยแล้วอาศัยแล้วซึ่งอุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งอุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆนั้นการละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้
ซึ่งอุเบกขามีภาวะต่างๆอาศัยภาวะต่างๆนั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายเธอจงอาศัยแล้วซึ่งอตัมมยตาละเสียก้าวล่วงเสียซึ่งอุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวนั้นการละเสียได้การก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอุเบกขามีภาวะอย่างเดียวอาศัยภาวะอย่างเดียวนั้นย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายคำใดที่เรากล่าวว่าจงอาศัยทางนี้แล้วละทางนี้เสียดังนี้นั้นคำนั้นเรากล่าวอาศัยหลักเกณฑ์อย่างนี้แลการละความผูกพันในความสุขทุกชั้นอุทายิกามคุณห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่อย่างไรเล่าอย่างคือ รูปทั้งหลายที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยตาอันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเสียงทั้งหลายที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยหูอันเป็นเสียงที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดกลิ่นทั้งหลายที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยจมูกอันเป็นกลิ่นที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดรสทั้งหลายที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยลิ้นอันเป็นรสที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดโผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะพึงรู้สึกได้ด้วยผิวกายอันเป็นโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดอุทายิเหล่านี้แลกามคุณห้าอย่างอุทายิสุขโสมนัสใดอาศัยกามคุณห้าเหล่านี้เกิดขึ้นนี้เรากล่าวว่ากามสุขมิลหัสสุขปุถุชนสุขอนริยสุขเรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลไม่ควรเสพไม่ควรมีไม่ควรทำให้มากและควรกลัวอุทายิภิกขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปีติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะและย่อมเสวยสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในการก่อนเข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่นี้เรากล่าวว่าเนกขัมมสุขวิเวกสุขอุปสมสุขสัมโพธิสุขเรากล่าวว่าสุขนั้นบุคคลควรเสพควรเจริญควรทำให้มากและไม่ควรกลัวอุทายิภิกขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่อุทายิเรากล่าวปฐมฌานนี้แลว่าอยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวอะไรเล่าอยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวในปฐมฌานนั้นวิตกวิจารในปฐมฌานนั้นนั่นเองที่ยังไม่ดับมีอยู่วิตกวิจารนั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวในปฐมฌานนั้น
อุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่อุทายิเรากล่าวแม้ทุติยฌานนี้แลว่าอยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวอะไรเล่าอยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวในทุติยฌานนั้นปีติสุขในทุติยฌานนั้นนั่นเองที่ยังไม่ดับมีอยู่ปีติสุขนั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวในทุติยฌานนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะความจางคลายไปแห่งปีติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะและย่อมเสวยความสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่อุทายิเรากล่าวแม้ตติยฌานนี้แลว่าอยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวอะไรเล่าอยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวในตติยฌานนั้นอุเบกขาสุขในตติยฌานนั้นนั่นเองที่ยังไม่ดับมีอยู่อุเบกขาสุขนั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวในตติยฌานนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในการก่อนเข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่อุทายิเรากล่าวจตุตฌานนี้แลว่าไม่อยู่ในวิสัยแห่งความหวั่นไหวอุทายิภิกขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามสงัดแล้วจากอกุศลธรรมเข้าถึงปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่อุทายิเรากล่าวปฐมฌานนี้แลว่าสิ่งไม่ควรจะพอใจเรากล่าวว่าจงละเสียเรากล่าวว่าจงก้าวล่วงเสียก็อะไรเล่าเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งปฐมฌานนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่นี้แหละเป็นการก้าวล่วงซึ่งปฐมฌานนั้นอุทายิเรากล่าวแม้ทุติยฌานนั้นแลว่าสิ่งไม่ควรจะพอใจเรากล่าวว่าจงละเสียเรากล่าวว่าจงก้าวล่วงเสียก็อะไรเล่าเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งทุติยฌานนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะความจางคลายไปแห่งปีติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะและย่อมเสวยความสุขด้วยกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่นี้แหละเป็นการก้าวล่วงซึ่งทุติยฌานนั้นอุทายิเรากล่าวแม้ตติยฌานนั้นแลว่าสิ่งไม่ควรจะพอใจเรากล่าวว่าจงละเสียเรากล่าวว่าจงก้าวล่วงเสียก็อะไรเล่าเป็นการก้าวล่วงซึ่งตติยฌานนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในการก่อนเข้าถึงจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่นี้แหละเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งตติยฌานนั้นอุทายิเรากล่าวแม้จตุตฌานนั้นแลว่าสิ่งไม่ควรจะพอใจเรากล่าวว่าจงละเสียเรากล่าวว่าจงก้าวล่วงเสียก็อะไรเล่าเป็นการก้าวล่วงซึ่งจตุตฌานนั้นอุทายิภิ
ภิกขุในกรณีนี้เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาทั้งหลายโดยประการทั้งปวงเพราะความดับไปแห่งปฏิฆะสัญญาทั้งหลายเพราะไม่ใส่ใจในนานัตตสัญญาทั้งหลายเป็นผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่นี้แหละเป็นการก้าวล่วงซึ่งจตุตฌานนั้นอุทายิเรากล่าวแม้อากาสานัญจายตนะนั้นแลว่าสิ่งไม่ควรจะพอใจเรากล่าวว่าจงละเสียเรากล่าวว่าจงก้าวล่วงเสียก็อะไรเล่าเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งอากาสานัญจายตนะนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้แล้วแลอยู่นี้แหละเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งอากาสานัญจายตนะนั้นอุทายิเรากล่าวแม้วิญญาณัญจายตนะนั้นแลว่าสิ่งไม่ควรจะพอใจเรากล่าวว่าจงละเสียเรากล่าวว่าจงก้าวล่วงเสียก็อะไรเล่าเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งวิญญาณัญจายตนะนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงอากิญจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่นี้แหละเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งวิญญาณัญจายตนะนั้นอุทายิเรากล่าวแม้อากิญจัญญายตนะนั้นแลว่าสิ่งไม่ควรจะพอใจเรากล่าวว่าจงละเสียเรากล่าวว่าจงก้าวล่วงเสียก็อะไรเล่าเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งอากิญจัญญายตนะนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากิญจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่นี้แหละเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งอากิญจัญญายตนะนั้นอุทายิเรากล่าวแม้เนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นแลว่าสิ่งไม่ควรจะพอใจเรากล่าวว่าจงละเสียเรากล่าวว่าจงก้าวล่วงเสียก็อะไรเล่าเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นอุทายิภิกขุในกรณีนี้เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเป็นผู้เข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่นี้แหละเป็นการก้าวล่วงเสียซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นอุทายิด้วยอาการอย่างนี้แลเรากล่าวการละแม้ซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะอุทายิเธอเห็นบ้างไหมซึ่งสังโยชน์น้อยใหญ่นั้นที่เราไม่กล่าวว่าต้องละข้อนั้นไม่มีเลยพระเจ้าข้าการละทิฏฐิด้วยอนุปัสสนาญาณในอารมณ์ของทิฏฐินั้นๆจุนทะทิฏฐิทั้งหลายมีอย่างเป็นอเนกเกิดขึ้นในโลกเนื่องเฉพาะด้วยวาทะว่าตนบ้างเนื่องเฉพาะด้วยวาทะว่าโลกบ้างทิฏฐิเหล่านั้นเกิดขึ้นในอารมณ์ใดและนอนตามอยู่ในอารมณ์ใดและไปหมกมุ่นอยู่ในอารมณ์ใดเมื่อบุคคลเห็นอยู่ด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงซึ่งอารมณ์นั้นอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้ด้วยอาการอย่างนี้เป็นการละซึ่งทิฏฐิเหล่านั้นเป็นการสลัดคืนซึ่งทิฏฐิเหล่านั้น